สวัสดีครับสวัสดีน้องสู้ขู่สุคนมาพบปอกับผมกับบรรยากาศมันหวนคือเขาแล้วพี่น้องวันนี้มาพี่น้องมาวันนี้ได้เมนูสับแซ่บมาฝากพ่อแม่พี่น้องเขาผมวันนี้เป็นลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อลูกชิ้นหมูพี่น้องเอ็นหมูสับแซ่บเขาผมวันนี้ผักเขามีประกาศเด้อพี่น้องเด้อประกาศดอกพริกครับผมมาพี่น้องมาจวดกระบอกสยามเขาครับวันนี้เออไอ้หน้าหายตาลายมือพี่น้องเลยไปใส่งานการยังงานก็ผมอืมคนไงกรอบ ฝนตกพี่น้องเพลงมาอยู่อืมสุดๆเลยนะผักซื้อมาละลายมือแล้วพี่น้องไม่ได้กินทั้งเทียเปิดเนี่ย
อืมบ้าจังนกพี่น้องปันอยู่ทงนาพี่เจ้าเจ้าเจ้าลิ้นนกเลยสุดๆเนี่ยไม่แก่ๆกาขาวพี่น้องอืม
โอ้แซ่บเราพี่น้องเอ้ามาลาพี่น้องมื้อนี้ เราสยามในเมนูแซ่บๆมาฝากคอมเมนต์เราครับผมมื้อนี้เป็นลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อลูกชิ้นเอ็นหมูแซ่บๆก็ครับผมมื้อนี้นี่ยังอยู่2 ใหม่พี่น้องบรรยากาศที่หลังแล้วครับผมโอ้บรรยากาศร้อนๆพี่น้องต้นกระตูงมากนะครับผมเอาคือเก่าครับผมเอาที่ในบัสยามขอขอบคุณสุขุมทุกคนด้วยพี่น้องเด้อที่เกียรติติดตามบัสยามโดยตลอดพี่น้องคอยเติมในเกียรติแกให้บัสยามพี่น้องแล้วคลิปนี้บัสยามขอฝากไว้ที่นี่ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ